ครับตอนนี้เราเพิ่งมาถึงอินดี้ไทยแลนด์การเดินทางนี่สุดยอดมากทุกอย่างสีแล้วก็นั่งรถซูรุนะครับรถกระป๋อเข้ามาแต่ก่อนนั้นก็ซื้อเสบียงเก็บไว้นะครับกล้วย3 หวีละ35ก็เป็น105 บาทแต่ระหว่างเดินมานี่ทะเยกกินไปแล้วลุงอะไรครับนี่กำลังจะเตรียมตัวออกไปซื้อเสบียงเพิ่มนะครับนี่เรียกว่าเป็นการเดินทางที่เหนื่อยแต่ก็ต้องสู้ต่อไปเพื่อนที่อยู่ที่บ้าน yes ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่แยกโลตัสวังหินนะครับเมื่อกี้เพิ่งรอทำเสบียงจากพี่หนุ่ยอินดี้ไทยแลนด์ครับแล้วก็ตอนนี้ได้ยินแล้วก็ถึงหลังเลย2 คนนะครับทีนี้เราพยายามนี่โซดานะครับเราพยายามจะมาอีกทางหนึ่งซึ่งทางนี้ใกล้กว่าทางที่เรามาครับเพราะว่าทางที่เรามาเนี่ยอ้อมมากครับต้องใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมงครึ่งถึงเดียวครับถ้าเกิดทางนี้ตรงไปทางนี้นะครับก็จะเป็นวังหินแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปหน่อยก็จะเป็นเดี๋ยวเป็นใกล้ๆถึงนะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์ที่เรียกได้ว่าท่วมถึงฟุตบาทเรียบร้อยแล้วครับได้เลยครับลงไปเลยก็อยู่บนรถกระบะนะมาขอของเขาเลยที่ปุกมากครับต้องขอบคุณน้ำใจจากคนไทยครับตอนนี้ก็อยู่ที่เลยแยกวังหินมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มากับผู้ประสบภัยด้วยกันเหมือนกันนะครับจะได้รับความร่วมมือกับพี่ๆเขานะครับสังเกตว่าผมสละที่รองเท้าไปแล้วสองคู่2 ข้างเลยนะก็เราเรียกได้ว่ามันเจ๋งแล้วก็มีน้ำใจจากคนไทยด้วยกันที่เราไม่เคยเห็นนะครับต้องไปสัมภาษณ์พี่เขาสักนิดนึงครับคนที่ได้รับใช่ถูกต้องพูดอย่างนั้นครับแบบผมไม่ได้เตรียมคนเลยนะเนี่ยอะไรอันนี้คือผมเองมาจากรายการที่บ้านนะครับไม่ได้เกี่ยวกันไม่ได้พี่มาจากไหนครับมาจากที่นี่ครับพักอยู่ที่ที่บ้านนี่ท่วมเยอะไหมครับหมดแล้วครับถ้าเป็นสายใหม่ที่บ้านก็เหลือบ้านผมนี่ก็เรียกได้ว่าเอาเรือเข้าไปได้เลยครับก็เลยต้องออกมากันอย่างนี้นะครับแล้วพี่ไปนอนไหนอะไรนะครับพี่ไปนอนไหนไปพหล44ครับตรงนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นเกาะเลยก็ว่าได้ครับต้องลุยน้ำเข้าไปครับนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อาศัยมาอันนี้รู้จักกับพี่คนขับไม่รู้แต่ก็อาศัยเข้ามาเหมือนกันแล้วครับทุกคนเลยนะครับทุกคนโอ้โหเป็นบุญของพวกเรามากเลยนะครับที่ได้มาผมถามนิดนึงครับพี่พอเราได้รับน้ำใจจากแบบว่าพี่ชาวไทยด้วยกันเองรู้สึกยังไงบ้างฮะโอเคก็เราน้ำใจคนไทยนั่นว่าก็ช่วยเหลือกันนะว่าหมวกใส่หมวกออกกล้องต้องแต่งหน้าด้วยครับตัวนี้ออกกล้องด้วยเร็วๆคงไม่มีคำบรรยายใดๆนะครับนอกจากคำว่ามัน Amazing มากครับไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนที่บ้านคงได้ดูกันครับยังไงถ้าเกิดว่าใครมีอะไรช่วยแชร์ก็มาแชร์ที่บ้านได้นะครับเจอกันแน่ในช่วงรายการช่วงหน้าเดี๋ยวเราต้องไปถึงที่แยกก่อนนะครับวังหินแล้วมันก็อาจจะท่วมหนักกว่านี้เราต้องเดินเท้าเปล่าเข้าไปเป็นระยะกิโลประมาณ1 กิโลกว่าครับแล้วระดับน้ำตรงนั้นก็น่าจะประมาณสัก
เอวลึกขึ้นมาหน่อยหนึ่งโอเคครับ อัปเดตเวลาครับตัวนี้เวลาเท่าไหร่ค วั รับ นนี้เวลา ไป 2 ทุ่มกว่าๆแล้วเจอกันครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่แยกลาดประเขาวังหินนะครับ เมื่อกี้นั่งรถจากคุณพี่คนหนึ่งระวังรถข้างหลังครับ ก็นั่งมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าได้รับน้ำใจจากคนไทยด้วยกันนะครับ แล้วก็เขาก็เต็มใจช่วยครับ แล้วผมก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าระยะทางเรายังไม่ถึงที่ครับเหลืออีกประมาณสัก10 กิโลนะฮะน่าจะไม่ถึง10 กิโล ไม่ถึงประมาณ 4-5 กิโล 4-5 กิโลครับแล้วก็เราก็จะต้องเดินเท้าเปล่าไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้จากสภาพนะครับก็คือไม่มีรถสัญจรใดๆเลยเป็นเหมือนเมืองล้างเมืองหนึ่งฮะซึ่งมองจากสภาพแล้วความจริงมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้มาก่อนครับโอเคครับเราต้องเดินไปเรื่อยๆครับรอว่าจะมีรถคันไหนผ่านมาหาเราบ้างถ้าเกิดว่าผ่านมาเราอาจจะต้องขอขึ้นไปด้วยเพื่อย่นระยะเวลาในการเดินลดระยะเวลาในการเสียพลังงานด้วยครับในการซื้ออาหารของเราเนี่ยเราก็จะมีอาหารที่เป็นอาหารสดนะครับหมูไก่แล้วก็มีอาหารที่เป็นอาหารกล่องอย่างเช่นข้าวไก่ข้าวเหนียวไก่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับตอนนี้เต็มกระเป๋าหลังผมเลยแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตอย่างเช่นกล้วยนะครับที่ถ้าเกิดว่าการหิวก็กินอย่างละ1 ลูกเพื่อให้พลังงานนะครับในการกำหนดกินอาหารนี่เราต้องเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเพื่อเซฟอาหารให้มันได้หลายๆวันนะครับเราต้องกินอย่างน้อยเนี่ยต้องทำไว้เยอะแล้วก็กินได้2 มื้อหรือ3 มื้อเป็นอย่างต่ำนะครับก็เดี๋ยวจะต้องทำการฟิกซ์เวลาด้วยระวังข้างหลังครับออกข้างนอกโอเคต่อไปเสร็จแล้วจากนี้นะครับก็คือต้องรอดูรถครับว่ารถจะไปกับเราได้ไหมนะฮะมีหรือเปล่าไม่มีมาครับแล้วก็ภารกิจนี้เรียกได้ว่ายังไม่เสร็จสิ้นดีเราต้องเดินต่อกันอีกไปเรื่อยๆครับแล้วเจอกันใหม่ถ้าเกิดว่าถึงที่เป็นเซอร์ไพรส์แล้วที่ปลอดภัยดีโอเคผมจะกลับมาพบกับผมอีกครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานข้ามคลองบางบัวนะครับสะพานกับรถจากเขาครับเรียกว่าระดับน้ำตอนนี้เนี่ยสูงมากเลยทีเดียวครับแล้วก็มีรถจอดบนสะพานเยอะแยะมากมายหลายคันนะครับมันน้ำไหลแรงมากนะครับหรือว่าถ้าเกิดตกลงไปเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะครับเราต้องไปกันต่อครับเพราะว่าอุปสรรคเราอีกยาวไกลขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเยี่ยมมาก เมื่อกี้อยู่ดีๆก็ได้เจอพี่
ขับมอเตอร์ไซค์มาดูลาดราวน้ำครับเขาก็ถามว่าไปไหนอะเดินได้ไหมผมบอกว่าผมจะไปแยกเกษตรระวัง เป็นการแบบว่า เขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวไปส่ง ก็เลยขึ้นเลยครับ โดยที่ไม่ได้รีรออะไร ขอบคุณมากๆครับ